เมฆกับพายุทอร์นาโดพายุคันแมกีกำลังเข้ามาประกาศฉบับล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนว่าพายุไต้ฝุ่นนี้จะเคลื่อนเข้าปกคลุมจังหวัดอุบลราชธานีในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 และส่งผลให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ของประเทศไทยแต่ทำไมเราถึงต้องกังวลกับพายุคันแมกีมากขนาดนี้และสิ่งนี้จะส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเราอย่างไรมาดูรายละเอียดกันเลยในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศฉบับที่ 5 เกี่ยวกับพายุคันแมกีซึ่งในเวลา 4 นาฬิกาพายุนี้มีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ 510 กิโลเมตรทางตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองกวีเยินประเทศเวียดนามหรือที่ละติจูด 13.2 องศาเหนือลองจิจูด 114.0 องศาตะวันออกความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและกำลังเคลื่อนทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อยด้วยความเร็วประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ที่น่าสนใจคือพายุคันแมกีไม่ได้เป็นเพียงแค่พายุไต้ฝุ่นธรรมดาแต่มันจะส่งผลให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ของประเทศไทยโดยเฉพาะในช่วงวันที่ 7-9 พฤศจิกายน 2568 ที่เริ่มจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางและภาคเหนือตามลำดับสิ่งที่คุณควรรู้พื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงต่อน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งได้แก่พื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่มและพื้นที่น้ำท่วมขังเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองรายชื่อจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุบลราชธานีบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษมหาสารคาม101ยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาภาคเหนืออุตรดิตถ์พิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์ภาคกลางนครสวรรค์ชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีนครปฐมสมุทรสาครกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดภาคใต้พังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลวันที่ 8 พฤศจิกายน 2568 ภาคเหนือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์ตากภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครภาคกลางนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 ภาคเหนือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่สุโขทัยกำแพงเพชรตากภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลยหนองบัวลำพูหนองคายคำถามที่น่าสนใจทำไมพายุคันแมกีจึงส่งผลให้เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของประเทศไทยควรมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมเพื่อป้องกันความเสียหายจากฝนตกหนักมาพูดคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างเลยสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา http://www.tmd.go.th หรือโทร 0239 940 1213 และ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง